นิทานไทยบ้านตอนกะปิอาบพิษปิดตำนานป้าจอมเนียนในวันที่แสงแดดอ่อนๆทาทาบลงบนทุ่งนาสีทองท้องทุ่งแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงกลิ่นรวงข้าวแต่ยังมีกลิ่นอายของความเอื้ออารีที่อบอวลอยู่รอบกายของตาสอนและยายมาสองผัวเมียที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามประสาชาวไร่ชาวนาชีวิตของพวกเขาวนเวียนอยู่กับการหาปูหาปลาพอกินพอใช้ไม่เคยเบียดเบียนใครแต่ก็นั่นแหละในความใจดีนั้นบางครั้งมันก็กลายเป็นช่องว่างให้คนใจดำเดินเข้ามาตักตวงเอาได้ง่ายๆยายมาวันนี้ปลาหมอในรอบมันเยอะนักแบ่งไปให้บ้านป้าทองพี่สาวแกบ้างไหมเห็นว่าหลานๆอยากกินแกงส้มยายมาพลางยกตะกร้าปลาขึ้นมาดูตาสอนพยักหน้าพลางยิ้มเอาสิยายแบ่งกันไปพี่น้องกันทั้งนั้นมีมากก็แบ่งมีน้อยก็ช่วยกันไปตามยถากรรมแต่คำว่าแบ่งปันของตาสอนกับยายมามักจะถูกตีความผิดไปในใจของป้าทองพี่สาวแท้ๆของตาสอนป้าทองคนนี้แกมีวิชาตัวเบาไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศได้นะแต่เป็นวิชาเนียนหยิบของคนอื่นไปเหมือนเป็นของตัวเองแกมักจะมาพร้อมกับรอยยิ้มจอมปลอมและประโยคคลาสสิกที่คนทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่ายืมแล้วไม่เคยมีคำว่าคืนอุ๊ยมาพอดีเลยสอนเอ้ยพี่จะมาขอยืมกะปิสักกระปุกพอดีที่บ้านหมดเกลี้ยงเลยจะไปตลาดก็แดดร้อนแหมแล้วข้าวสารนี่ก็ดูนุ่มดีนะขอกลับไปหุงสักถังเถอะนะถือว่าสงสารหลานมันป้าทองไม่รอคำอนุญาตมือเรียวยาวของแกหยิบฉวยทั้งถังข้าวและกระปุกกะปิชั้นดีไปทันทีทิ้งให้สองตายายได้แต่ยืนมองตาพริบๆท่ามกลางความนิ่งเฉยของพ่อแม่ยังมีสายตาคู่หนึ่งที่เฝ้ามองอยู่หลังเสาเรือนไอ้ขวัญลูกชายคนเดียวของบ้านเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาคมเข้มและร่างกายที่แข็งแรงจากการทำงานหนักแต่เขามีไหวพริบที่ไวปานลิงขี้งกขวัญรู้ดีว่าป้าทองไม่ใช่คนไม่มีเงินแต่เป็นคนไม่มีน้ำใจเขาเห็นพ่อแม่ต้องอดมื้อกินมื้อเพราะป้ามาเนียนเอาของไปบ่อยครั้งจนความกตัญญูในใจมันเริ่มเปลี่ยนเป็นแผนการแสบๆพ่อแม่ผมว่าเราควรบอกป้าทองบ้างนะว่าของพวกนี้มันต้องใช้เงินซื้อมาไม่ใช่ร่วงมาจากฟ้าขวัญบ่นพึมพำขณะมองตามหลังป้าทองไปตาสอนเทินหายใจปล่อยแกไปเถอะขวัญพี่น้องกันทั้งนั้นขวัญยิ้มมุมปากได้ครับพ่อพี่น้องกันงั้นเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลพี่สาวพ่อให้เป็นพิเศษเลยล่ะขวัญรู้ดีว่าอีก2 วันป้าทองจะจัดงานวันเกิดให้ลูกชายคนเล็กของแกงานนี้ป้าทองคุยฟุ้งไปทั่วตลาดว่าจะทำน้ำพริกหวานสูตรเด็ดเลี้ยงแขกเรือและแน่นอนวัตถุดิบหลักอย่างกะปิป้าทองต้องมันเนียนเอาที่บ้านนี้แน่นอนขวัญจึงเริ่มเตรียมการในคืนนั้นเขาหยิบกระปุกกะปิเปล่ามาวางไว้แล้วเริ่มผสมเครื่องปรุงลับที่ไม่ได้ทำให้ตายแต่จะทำให้จำไปจนตายอยากกินของฟรีนักใช่ไหมป้าได้เดี๋ยวขวัญจัดให้กะปิถังนี้ผมผสมหมามุ้ยสกัดกับน้ำมันระกำสูตรเข้มข้นลงไปหน่อยแถมด้วยพริกขี้หนูสวนป่นละเอียดจนมองไม่เห็นรับรองว่าน้ำพริกหวานของป้าจะหวานสะท้านซวงจนหยุดไม่อยู่เลยเชียวเช้าวันต่อมาอากาศแจ่มใสเหมือนจะอวยพรให้แผนการของไอ้ขวัญป้าทองเดินหน่วยนาฏมาที่บ้านตาสอนตามคาดครั้งนี้แกไม่ได้มาคนเดียวแต่พาไอ้จ้อยลูกชายจอมละโมบของแกมาช่วยแบกของด้วยทั้งคู่เดินตรงรี่เข้ามาในครัวราวกับเป็นเจ้าของบ้านโดยไม่สังเกตเห็นสายตาของไอ้ขวัญที่นั่งเช็ดจอบอยู่ใต้ถุนบ้านเลยแม้แต่น้อยมาเอ้ยกะปิถังที่ตาสอนทำไว้เสร็จหรือยังป้าจะรีบเอาไปโขลกน้ำพริกแขกจะมากันแล้วเนี่ยไอ้จ้อยแกไปยกถังโน้นมาสิถังใหญ่ๆนั่นแหละท่าทางจะหอมดีแม่ทำไมกะปิถังนี้มันมีกลิ่นแปลกๆเหมือนพริกผสมยาหม่องเลยล่ะป้าทองตีแขนลูกชายแกจะไปรู้อะไรกะปิเกรด A เขาก็กลิ่นนี้แหละรีบแบกไปเมื่อถังกะปิสูตรพิเศษของไอ้ขวัญถูกวางลงกลางครัวบ้านป้าทองกลิ่นฉุนกะทิผสมพริกแกงก็เริ่มอบอวลป้าทองแกยิ้มกลิ่มในใจที่ได้ของฟรีมาทำเลี้ยงแขกเหลือขโยงใหญ่แกเริ่มสั่งงานลูกสมุนและบรรดาลูกสะใภ้ให้รีบตำน้ำพริกหวานถ้วยยักษ์
โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่กำลังจะตักใส่ครกนั้นมันคือระเบิดเวลาที่จะเปลี่ยนงานเรื่นเริงให้กลายเป็นงานวิ่งสู้ฟัดพวกแกดูไว้นะกะปินี่ต้องตักพูนแบบนี้น้ำพริกมันถึงจะนัวแหมกลิ่นมันแรงซักใจจริงๆสงสัยตาสอนแกจะใส่พริกหอมลงไปเยอะตำให้ละเอียดนะจ๊ะอย่าให้เสียชื่อบ้านเราในขณะที่น้ำพริกถูกเคี่ยวบนเตาถ่านกลิ่นของมันเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ใช่กลิ่นหอมชวนน้ำสอเหมือนทุกครั้งแต่มันเป็นกลิ่นที่ทำให้คนในครัวเริ่มจามกันไม่หยุดยิ่งเคี่ยวให้งวดน้ำมันระกำและผงหมามุ้ยที่ไอ้ขวัญผสมไว้ก็ยิ่งแผลงฤทธิ์แต่นิสัยขี้งกของพระทองทำให้แกมองข้ามสัญชาตญาณเตือนภัยไปเสียสิ้นแกคิดเพียงว่ายิ่งฉุนยิ่งอร่อยแม่จ๋าทำไมน้ำพริกหม้อนี้มันแสบจมูกจังเลยจ๊ะหนูตำไปก็น้ำตาไหลไปเนี่ยลูกสะใภ้บ่นกระปอดกระแปดเอ็งมันตาไม่ถึงนี่แหละเขาเรียกน้ำพริกมีพลังแขกกินเข้าไปจะได้ตื่นตัวไงล่ะตักใส่ถ้วยเตรียมยกขึ้นโต๊ะได้แล้วป้าทองแผดเสียงสั่งในขณะที่บ้านป้าทองกำลังวุ่นวายกับน้ำพริกนรกไอ้ขวัญก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาแอบย่องไปที่บ้านป้าทองทางป่ากล้วยหลังบ้านพร้อมกับภารกิจพิเศษนั่นคือการแอบเอาสบู่และน้ำสะอาดในตุ่มหน้าบ้านป้าทองไปซ่อนไว้ในที่ไกลตาขวัญรู้ดีว่าหลังจากที่ป้าและแขกเรือได้ลิ้มรสกะปิสูตรนี้สิ่งเดียวที่เขาจะโหยหาคือน้ำสำหรับล้างปากและล้างหน้าน้ำพริกเผ็ดๆมันต้องคู่กับน้ำเย็นๆใช่ไหมจ๊ะป้าแต่วันนี้ขวัญขอเก็บน้ำในตุ่มไว้รดต้นไม้แทนแล้วกันนะส่วนสบู่นี่เอาไปฝากพวกปลาในคลองดีกว่าป้าจะได้คันให้สมใจอยากยังไงล่ะและแล้วเวลาก็มาถึงแขกเรือผู้มีเกียรติและเห็นแก่กินในหมู่บ้านเริ่มทยอยกันมานั่งที่โต๊ะยาวป้าทองเดินต้อนรับแขกด้วยชุดผ้าไหมสีแปลดที่เนียนยืมเงินตาสอนไปซื้อเมื่อไม่เปลี่ยนตอนแกนำเสนอน้ำพริกหวานถ้วยโตที่เป็นความภาคภูมิใจโดยไม่รู้เลยว่ามันคือตั๋วเดินทางสู่ห้องน้ำและความอับอายขายหน้าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเชิญเลยจ้าผู้ใหญ่นี่กะปิแท้จากบ้านตาสอนเชียวนะฉันคัดมากับมือรับรองว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในตำบลนี้แหมกลิ่นมันแรงดีจริงนะแม่ทองงั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะลุงผู้ใหญ่ตักน้ำพริกคำโตเข้าปากพร้อมผักเงียบทั้งโต๊ะเงียบกริบไปชั่วอึดใจหลังจากที่น้ำพริกคำแรกสัมผัสลิ้นของแขกเรือแต่เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นใบหน้าของลุงผู้ใหญ่เริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงและแดงเข้มจนเกือบเป็นสีม่วงเหงื่อการไหลพรากออกมาตามรูขุมขนความแสบร้อนของพริกขี้หนูป่นและความคันยิบของหมามุ้ยเริ่มทำงานสอดประสานกันอย่างเป็นจังหวะออกแม่ทองนี่น้ำพริกหรือน้ำกรดเนี่ยทำไมมันแสบมันร้อนอุ้ยคันไปหมดแล้วขอน้ำด่วนเอ้าเป็นอะไรไปล่ะผู้ใหญ่แสบถึงใจไปหน่อยเหรออุ้ยทำไมฉันก็เริ่มคันไม้คันมือเหมือนกันละเนี่ยป้าทองอุทานพลางเริ่มเก่าแขนตัวเองยิกภาพที่ปรากฏตรงหน้ามันช่างเกินคำบรรยายแขกเรือที่นั่งล้อมวงกันอยู่นั้นจากที่เคยนั่งหลังตรงเคี้ยวตุยกลับกลายเป็นนักเต้นระบำจำเป็นบางคนลุกขึ้นยืนบิดซ้ายบิดขวาบางคนเอาแขนถูไถกับต้นไม้ราวกับหมีคันหลังพริกขี้หนูสวนปนละเอียดเริ่มทำหน้าที่เผาผลาญในลำคอส่วนผงหมามุ้ยที่ผสมลงไปแบบเข้มข้นก็เริ่มซึมเข้าสู่ผิวหน้าและผิวกายยิ่งเก่าก็ยิ่งคันก็ยิ่งร้อนเหมือนโดนไฟนรกขุมที่ลึกที่สุดแผดเผาโอ้ยแม่ทองแกเอาอะไรให้กินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เผ็ดนะแต่มันเหมือนมีเข็มเป็นหมื่นเล่มมาทิ่มหน้าฉันแขกคนหนึ่งร้องลั่นพลางเอาหลังมือถูแก้มจนแดงแจ๋ป้าทองเองก็ไม่น้อยหน้าแกเริ่มใช้เล็บยาวๆที่เพิ่งทาสีแดงสดเก่าต้นคอตัวเองยิกฉันก็ไม่รู้ฉันก็คันอุ๊ยร้อนไปหมดแล้วไอ้จ้อยไปเอาน้ำมาล้างหน้าล้างปากพวกผู้ใหญ่เร็วเข้าไอ้จ้อยลูกชายตัวดีรีบวิ่งหน้าตั้งไปที่หลังบ้านหวังจะตักน้ำในตุ่มมาปรนนิบัติแม่และแขกเรือแต่อนิจจาความเนียนที่ครอบครัวนี้เคยทำไว้กับคนอื่นบัดนี้มันย้อนกลับมาในรูปแบบของความว่างเปล่าไอ้จ้อยมองลงไปในตุ่มน้ำใบใหญ่ที่เคยเต็มเปี่ยมบัดนี้กลับมีเพียงก้นตุ่มที่แห้งขอดแถมขันน้ำที่เคยแขวนไว้ก็หายวับไปราวกับมีเวทมนต์บังตาแม่น้ำไม่มีตุ่มแห้งสนิทเลยแม่ใครมาแอบลักน้ำบ้านเราไปวะเนี่ยไอ้จ้อยตะโกนก้องมาจากหลังบ้านจะเป็นไปได้ยังไง
เมื่อเช้าข้ายังเห็นเต็มตุ่มอยู่เลยป้าทองรีบวิ่งตามไปดูทั้งที่มือยังไม่หยุดเกาพุงโอ้ยไม่ไหวแล้ว ร้อนเหมือนโดนไฟคลอกปากเมื่อน้ำในตุ่มไม่มีสบู่ก็หาไม่เจอความแสบร้อนและคันยิบก็เพิ่มทวีคูณจนเกินจะทานทนป้าทองมองไปที่ทุ่งนาท้ายบ้านซึ่งมีคลองส่งน้ำสายเล็กๆไหลผ่านแม้น้ำจะขุ่นข้นไปด้วยดินโคลนจากรอยเท้าควายแต่นาทีนี้สำหรับป้าทองและแขกเรือมันคือน้ำทิพย์จากสวรรค์ป้าทองไม่สนความสวยความงามหรือหัวโขนที่เคยสวมไว้แกะออกตัววิ่งนำลิ้วมุ่งหน้าสู่คลองทันทีไปคลองวิ่งไปคลองเร็วทุกคนน้ำในคลองยังเย็นอยู่ใครช้าข้าไม่รู้นะข้าจะตายอยู่แล้วรอด้วยแม่ทองอย่าทิ้งกันโอ้ยคันโว้ยลุงผู้ใหญ่และแขกอีกนับ10วิ่งกวดตามป้าทองไปเหมือนฝูงเป็ดตื่นตูมแต่ป้าทองลืมไปอย่างหนึ่งคลองช่วงนี้น้ำมันตื้นเขินและมีแต่ดินเลนขี้ควายสะสมมานานนับปีพอกลุ่มคนผู้หิวโหยน้ำพุ่งเหลาลงไปพร้อมกันตูมสิ่งที่กระเด็นขึ้นมาหาใช่ละอองน้ำใสแต่เป็นขี้เลนสีดำปิดปีที่ส่งกลิ่นเหม็นหึ่งป้าทองที่กระโดดลงไปคนแรกจมลงไปในเลนจนมิดอกหน้าสวยๆที่พอกแป้งมาอย่างดีบัดนี้กลายเป็นหน้ากากโคลนไปเสียแล้วถุมเหม็นทำไมมันเหม็นอย่างนี้แล้วทำไมยิ่งโดนน้ำมันยิ่งแสบกว่าเดิมล่ะเนี่ยป้าทองร้องไห้โฮออกมาจริงๆแม่ทองแกพาพวกเรามาลงบ่อขี้ควายหรือไงโอ้ยยิ่งถูโคลนยิ่งคันหนักเข้าไปใหญ่ลุงผู้ใหญ่บ้านที่สภาพดูไม่ได้พยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งในขณะที่ความวุ่นวายกำลังดำเนินไปที่คลองบนกิ่งต้นว่าใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมทางน้ำไอ้ขวัญนั่งห้อยขาแกว่งไปมาในมือถือขนมที่แม่ห่อให้แววตาของเขาไม่ได้มีความโกรธแค้นเหลืออยู่มีเพียงความสะใจที่ได้เห็นบทเรียนราคาแพงส่งตรงถึงผู้รับเขาโดดลงจากต้นไม้อย่างคล่องแคล่วแล้วเดินผิวปากกลับบ้านอย่างสบายอารมณ์ทิ้งให้เสียงโวยวายของคนใจดำค่อยๆเงียบหายไปกับสายลมความเนียนของป้าน่ะมันกินไม่ได้หรอกนะแต่น้ำพริกของผมเนี่ยแสบถึงใจแน่นอนหวังว่าพรุ่งนี้ป้าคงจะจำได้นะว่าของฟรีในโลกนี้มันไม่มีจริงหรอกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคลองส่งน้ำหน้าแล้งมันไม่ได้มีแค่น้ำขุ่นๆแต่มันคือบ้านของฝูงควายเหล็กและควายจริงที่เพิ่งขึ้นจากปลักพอคนนับ10กระโดดลงไปพร้อมกันเจ้าควายเจ้าถิ่นที่กำลังเคี้ยวเอื้องอยู่ข้างคลองก็ตกใจนึกว่าศัตรูมาบุกมันเลยวิ่งเตลิดสวนลงมาในคลองด้วยความวุ่นวายระดับคนหนีน้ำควายหนีคนจึงเกิดขึ้นกลางสายน้ำสีนิลว้ายช่วยด้วยควายมันจะเหยียบหัวฉันแล้วโอ้ยทั้งคันทั้งกลัวทั้งเหม็นขี้ควายใครก็ได้ลากฉันขึ้นไปทีป้าทองตะโกนก้องขณะพยายามตะเกียกตะกายหนีขาควายอย่าเบียดสิแม่ทองฉันก็มองไม่เห็นทางโคลนมันเข้าตาไปหมดแล้วโอ้ยน้ำพริกมรณะแท้ๆลุงผู้ใหญ่บ้านพยายามปัดป้องโคลนที่พอกหน้าจนดูเหมือนยักษ์ปักลันในขณะที่คนทั้งงานกำลังอาบโคลนกันอย่างท่วนหน้าไอ้ขวัญที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็เริ่มดำเนินแผนขั้นต่อไปเขาไม่ได้ใจจืดใจดำขนาดจะปล่อยให้คนจมโคลนตายหรอกนะแต่วันนี้เขาต้องเป็นพระเอกที่มาพร้อมกับเงื่อนไขขวัญค่อยๆเดินมาที่ริมฝั่งคลองในมือถือถังน้ำสะอาดที่แอบซ่อนไว้พร้อมกับไม้พายยาวๆเพื่อช่วยพยุงคนขึ้นมาป้าทองผู้ใหญ่ใจเย็นๆจับไม้พายนี่ไว้ครับเดี๋ยวผมจะลากขึ้นมาเองแต่อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวไม้หักแล้วก็ผมคงต้องไปตามพ่อมาช่วยอีกนานเลยนะจ๊ะป้าทองตาโตเท่าไข่ห่านขวัญช่วยป้าด้วยลูกป้าจะยอมทุกอย่างเลยขอแค่ให้ป้าพ้นจากบ่อขี้ควายนี่ทีเมื่อลากกันขึ้นมาบนฝั่งได้สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลยลูกเอ๋ยเหมือนตัวละครในละครลิงที่ตกถังสีดำมาไม่มีผิดป้าทองยืนสั่นงกเงินทองเครื่องประดับที่เคยใส่โชว์บัดนี้หลุดหายไปในโคลนบ้างติดโคลนจนมองไม่เห็นบ้างขวัญมองดูแล้วยิ้มมุมปากก่อนจะชูถังน้ำใสสะอาดที่เขาเตรียมไว้ขึ้นมาน้ำสะอาดนี่มีจำกัดนะจ๊ะใครอยากล้างหน้าล้างตาให้หายแสบหายร้อนต้องสัญญาก่อนว่าหลังจากนี้ห้ามใครมาเนียนหยิบของบ้านพ่อแม่ผมไปฟรีๆอีกและที่สำคัญป้าทองต้องชดใช้ค่ากะปิและข้าวสารคืนมาเป็น3 เท่าตกลงไหมจ๊ะป้าทองพยักหน้างึกตกลงทุกอย่างเลยขวัญเอามาล้างตาป้าทีป้าแสบจนจะบอดอยู่แล้วน้ำสะอาดขันแรกที่ราดลงบนใบหน้าป้าทองมันไม่ได้เพียงแค่ล้างโคลนออก
แต่มันเหมือนล้างหัวโขนและความหยิ่งยโสของแกออกไปด้วยป้าทองร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งอกผสมความเจ็บแสบที่ผิวหนังแขกเรือคนอื่นๆก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วยขวัญค่อยๆราดน้ำให้ทีละคนอย่างใจเย็นท่ามกลางเสียงขอบใจที่ดังระงมไปทั่วทุ่งนายามโผล่เพลขอบใจนะขวัญป้าผิดไปแล้วจริงๆป้าไม่นึกเลยว่าความงกของป้าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนขนาดนี้ผู้ใหญ่บ้านจ๊ะฉันขอโทษนะที่ทำน้ำพริกนรกนี้มาเลี้ยงลุงผู้ใหญ่บ้านสำลักโคลนแขกช่างมันเถอะแม่ทองดีนะที่ไอ้ขวัญมันยังเมตตามาช่วยไม่งั้นเราคงได้เป็นปลาไหลในบ่อโคลนไปจนเช้าแน่ความวุ่นวายในสนามรบน้ำพริกจบลงเพียงเท่านั้นแขกเรือแยกย้ายกันกลับบ้านในสภาพเปียกโชกและคันเขยอป้าทองเดินคอตกกลับบ้านโดยมีไอ้จ้อยลูกชายเดินประคองสภาพบ้านที่เคยเตรียมงานเลี้ยงไว้อย่างหรูหราบัดนี้เงียบเหงาและมีแต่กลิ่นฉุนของกะปิอาบพิษลอยอวนอยู่ขวัญมองตามเงาป้าทองไปพลางถอนให้ใจยาวเขาหวังว่านี่จะเป็นบทเรียนสุดท้ายที่แกต้องเรียนรู้คนเรานะถ้าไม่ถึงคราวลำบากก็ไม่เห็นหัวคนใกล้ชิดวันนี้คงรู้นะป้าว่าน้ำใจที่แท้จริงนะรสชาติมันเป็นยังไงคืนนั้นในบ้านที่เคยโอโถงของป้าทองกลับไม่มีเสียงสวนเสรีเหมือนงานวันเกิดครั้งก่อนๆมีเพียงเสียงแกรกของเล็บที่เกาไปตามเนื้อตัวที่ผุพองป้าทองนอนสมอยู่บนฟูกยิ่งอากาศเย็นความคันจากหมามุ้ยก็ยิ่งกำเริบเหมือนมีมดนับล้านตัวไต่ไปตามผิวหนังแกได้แต่ลับตาลงแล้วเห็นใบหน้าซื่อๆของตาสอนกับยายหมาลอยมาในหัวใจความรู้สึกพิษที่ซ่อนอยู่ลึกๆเริ่มผุดขึ้นมาทำหน้าที่แทนความแสบร้อนโอ้ยจอยเอ้ยไปหยิบน้ำมันมะพร้าวมาทาให้แม่ทีร้อนเหลือเกินร้อนเหมือนโดนไฟนรกลามเลียหรือว่านี่จะเป็นบาปกรรมที่แม่ไปเบียดเบียนข้าวของน้าเขาจริงๆวะเมื่อแสงทองจับขอบฟ้านกกาออกหากินป้าทองที่ไม่ได้นอนทั้งคืนลุกขึ้นมานั่งขยี้ตาแกไม่ได้ลุกมาเพื่อจะไปเนียนยืมของใครอีกแต่แกสั่งให้ไอ้จ้อยไปเปิดยุ้งฉางที่แกเก็บกักตุนไว้แกเลือกข้าวสารคัดพิเศษที่ขาวสะอาดที่สุดและขนเอาเครื่องครัวเงินที่เคยเนียนหยิบจากบ้านโน้นบ้านนี้มาขัดจนเงาวับแกตัดสินใจแล้วว่าความคันนี้จะหายได้ไม่ใช่ด้วยยาเขียวแต่ด้วยการคืนจ้อยไปลากรถเข็นมาขนข้าวสาร3 กระสอบนั้นลงไปแล้วก็เอาไก่ชุนตัวเก่งของแกไปให้ไอ้ขวัญมันด้วยถือว่าเป็นการขอขมาที่แม่ทำตัวไม่ดีที่บ้านตาสอนควันไฟจากเตาหุงข้าวลอยละล่องใหญ่มากกำลังใส่บาตรพระที่พายเรือมาตามคลองทันใดนั้นเสียงล้อรถเข็นไม้ที่บดไปกับพื้นดินก็ดังขึ้นครืดสองตายายหันไปมองด้วยความฉงนใจหนึ่งก็กลัวว่าป้าทองจะมาแผลงฤทธิ์อะไรอีกแต่อีกใจหนึ่งก็เห็นสภาพที่แปลกตาไปของพี่สาวจอมเนียนคนนี้อ้าวพี่ทองมาทำอะไรแต่เช้าแล้วเนะหน้าตายังแดงๆอยู่เลยไม่พักผ่อนสักหน่อยหรือใหญ่มากเอ่ยทักด้วยความกตัญญูตาสอนวางจอบในมือลงมีอะไรให้ฉันช่วยหรือพี่ทองบอกมาเถอะพี่น้องกันทั้งนั้นป้าทองไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงแกเดินตรงเข้าไปกราบที่ตักของตาสอนและยายมาท่ามกลางความตกตะลึงของสองตายายน้ำตาที่อัดอั้นมาทั้งคืนไหลอาบแก้มที่บวมเป่งป้าทองสารภาพทุกอย่างทั้งเรื่องที่ตั้งใจมายืมของแล้วไม่คืนเรื่องที่แอบเอาของในครัวไปแล้วเรื่องที่เคยดูถูกน้ำใจของน้องชายตัวเองสอนมาพี่ขอโทษพี่มันคนเห็นแก่ตัวพี่นึกว่าพวกแกซื่อจนเซ่อเลยเอาเปรียบมาตลอดแต่เมื่อคืนพี่รู้แล้วว่าน้ำใจของพวกแกมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนข้าวสารพวกนี้พี่เอามาคืนแล้วพี่สัญญาต่อไปนี้พี่จะไม่หยิบของใครโดยไม่ดอกอีกแล้วไอ้ขวัญที่เพิ่งตักน้ำขึ้นมาจากคลองเดินเข้ามาดูเหตุการณ์ด้วยรอยยิ้มที่มุมปากเขาไม่ได้ออกมาซ้ำเติมแต่เขารู้ว่ายาเข้มที่เขาปรุงให้นั้นได้ผลชะงัดขวัญเดินเข้าไปหาป้าทองแล้วยื่นขันน้ำเย็นให้ใบหนึ่งน้ำใจของเด็กหนุ่มที่เคยแกล้งแกแสบสวง
บัดนี้กลับกลายเป็นน้ำใจที่ช่วยปลอบประโลมดื่มน้ำก่อนครับป้าเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปกับน้ำโคลนในคลองเถอะครับผมแกล้งป้าแรงไปหน่อยก็เพราะอยากให้ป้ารู้ว่าพ่อกับแม่ผมเขาเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้แต่ละเมล็ดข้าวมานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านเราก็เปลี่ยนไปป้าทองไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อเสียแต่เปลี่ยนนิสัยจากหน้ามือเป็นหลังมือแกกลายเป็นคนแรกที่คอยช่วยตาสอนดำนาคอยแบ่งปันขนมนมเนยมาให้ไอ้ขวัญอยู่เสมอและที่สำคัญเมื่อใครในหมู่บ้านเดือดร้อนป้าทองนี่แหละจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าไปช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนสอนเอ้ยวันนี้พี่ทำแกงขี้เหล็กมาฝากไม่ต้องยื้อนะพี่ให้แล้วก็เอาปลาทูแมกลองมาให้ไอ้ขวัญมันด้วยบอกมันว่ากะปิถังนั้นพี่ยังเก็บไว้นะเอาไว้เตือนใจ เรื่องราวความแสบของไอ้ขวัญไม่ได้หายไปกับกาลเวลาแต่มันกลายเป็นแบรนด์ประจำหมู่บ้านใครจะเชื่อว่ากะปิสูตรพิเศษที่เคยเอาไว้แกล้งคนจะถูกไอ้ขวัญนำมาพัฒนาโดยตัดหมามุ้ยออกนะลูกจนกลายเป็นกะปิที่มีรสชาติเลิศรสที่สุดผู้คนจากต่างตำบลเดินทางมาซื้อกะปิบ้านตาสอนจนสร้างรายได้ให้ครอบครัวอย่างงามนี่นะหรือจ๊ะกะปิที่เขาว่ากินแล้วจะตื่นตัวไปทั้งหมู่บ้านแขกถามพลางดมกลิ่นกะปิขวัญหัวเราะกะปินี้กินแล้วอิ่มท้องครับพี่แต่ถ้าใครกินแล้วคิดจะโกงแล้วก็กะปิถังที่2ผมก็มีสูตรลับรออยู่นะครับตาสอนกับยายมานั่งมองดูความสำเร็จของลูกชายจากบนชานเรือน พวกเขาไม่ได้ต้องการเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขที่สุด คือการเห็นครอบครัวกลับมารักกัน และเห็นลูกชายเติบโตเป็นคนที่มีทั้งความเมตตาและไหวพริบไม่ยอมให้ความใจดีถูกใช้เป็นเครื่องมือของคนผ่านตาดูเจ้าขวัญมันสิมันเก่งกว่าเราเยอะนะ มันรักษาทั้งของทั้งคนและรักษาใจพี่สาวแกไว้ได้ด้วยยายมาเอ่ยพลางเช็ดน้ำตาแห่งความพิติตาสอนพยักหน้านั่นแหละยายความดีที่ไม่มีปัญญาปกป้องตัวเองบางทีมันก็น่าสงสารแต่ความดีที่มีปัญญามันจะคงทนและงดงามแบบนี้แหละ